านช่องดีกว่ากินดินนะคะวันนี้การจะมาชวนเพื่อนๆทำอะไรง่ายๆทานกันอีกแล้วละค่ะวันนี้การจะมาทำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะทำง่ายๆค่ะกับวัตถุดิบในครัวเรือนของเราเลยนะคะก่อนอื่นนะคะการก็จะมีปลากระป๋องค่ะวันนี้การใช้ปลากระป๋องทั้งหมด2กระป๋องนะคะการจะตำเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าขยำข้าวกินแล้วมันอร่อยมากนะคะสูตรของการก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะก็แค่มีพริกนะคะอันนี้พริกจะเป็นพริกขี้หนูสวนเขียวแดงนะคะการจะใช้ปริมาณ1 ช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะแล้วก็มีกระเทียมค่ะการใช้กระเทียมนะคะการปอกเรียบร้อยแล้วอะค่ะประมาณ20 กลีบได้นะคะแล้วก็มีหอมแดงหอมไทยเนี่ยค่ะหัวมันใหญ่การก็หั่นซอยอะค่ะเพื่อที่ว่าตอนเอาไปคั่วการจะต้องเอาไปคั่วก่อนไงคะเพื่อเพิ่มความหอมกับน้ำพริกของเรานะคะมันจะได้สุกง่ายๆค่ะแล้วก็นี่ค่ะการจะเพิ่มความหอมอีกตัวนึงค่ะมันจะได้เนื้อสัมผัสเยอะขึ้นมาหน่อยนึงก็คือพริกหนุ่มนะคะพริกหนุ่มนี่กันจะใช้แค่2 เม็ดก่อนการจะใช้นะคะการเอาผ่าเสร็จแล้วก็ควักไส้ออกนะคะควักไส้ควักเม็ดออกเอาแต่เนื้อมันนะคะเดี๋ยวเราจะไปคั่วรวมกันนะคะก็เนี่ยค่ะไม่มีอะไรมากค่ะนี่เนี่ยค่ะกับข้าวบ้านๆแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วละค่ะ ทานกับผักสดๆเนาะเพื่อนๆเด็ดมากเลยนี่ค่ะแล้วการก็จะปรุงรสนะคะปรุงรสกันจะปรุงด้วยมะนาวนี่นะคะมะนาวการคั้นสดไว้เลยค่ะง่ายดีสะดวกดีกันว่าเนี่ยค่ะการคั้นแล้วการก็เอาแต่น้ำมาปรุงรสด้วยมะนาวกับน้ำปลานะคะไปดูกันเลยค่ะว่าการจะทำยังไงกันบ้างก่อนอื่นเดี๋ยวการจะเอาพวกเครื่องของเราเนี่ยค่ะไปคั่วก่อนนะคะเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำพริกของเรานี่นะคะเพื่อนๆการก็จะเอาเครื่องทั้งหมดของการเนี่ยค่ะมาคั่วเลยนะคะไอ้เครื่องนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะชอบปริมาณมากน้อยขนาดไหนก็จัดเต็มที่เลยค่ะยิ่งใส่เยอะยิ่งดีไม่รู้นะการชอบแบบนี้แป้งกันทำให้กินโอ้ใส่เครื่องดีแบบตูมๆเลยค่ะเนี่ยค่ะลงคั่วค่ะใจเย็นๆเลยค่ะเมื่อก่อนนะสมัยก่อนแม่ค่ะไม่กินเนาะแม่ก็ไม่ได้เอามาคั่วนะเขาเอาไปเวลาหุงข้าวใช่ไหมเวลาหุงข้าวด้วยเตาถ่านเตาอั้งโล่แม่ก็จะเด็ดหัวหอมเป็นหัวเลยถึงโยนเข้าไปเลยหัวหอมมั่งแล้วก็อะไรนะกระเทียมโยนใส่เข้าไปใต้เตาเลยถามแม่ทำอะไรแล้วมันหอมนะเวลาทำน้ำพริกเผาทำพวกน้ำพริกพวกนี้ค่ะแล้วมันหอมดีทีเดียวเลยแหละแล้วพอเสร็จแล้วแม่ก็ไปคุ้ยเปลือกมาแล้วก็มานั่งเก็บเปลือกออกมันก็จะนิ่มๆนะการก็มาดมดูมันก็หอมดีแต่ตอนนั้นไม่เข้าใจหรอกตอนนี้เราไม่มีแบบนั้นแล้วเราก็ต้องมาคั่วความหอมมันก็จะไม่ได้เท่าแบบเผาอะนะเนี่ยค่ะการทำกินทีกันก็จะใส่เครื่องเยอะๆเนี่ยอร่อยดีนะว่านี่ก็ผักสดๆเนาะจิ้มกับมะเขืออ่อนๆนี่แตงกวานี่คำว่าน้ำพริกอร่อยทุกอย่างเนี่ยนะคะคั่วไปเรื่อยๆค่ะหอมพอเวลามันจะสุกมันจะเริ่มใสๆไม่จะออกนิ่มๆนี่นะคะเพื่อนใกล้จะได้แล้วกลิ่นหอมเชียวค่ะเพื่อนๆกลิ่นสมุนไพรไทยหอมเตะจมูกแวะเพื่อนๆกันก็จะคั่วประมาณนี้นะคะทุกอย่างนิ่มหมดแล้วค่ะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้การก็จะเอาเครื่องทั้งหมดไปลงครกตำกันค่ะโอเคค่ะปิดแก๊สจ้ะได้เวลาตำแล้วค่ะออกแรงกันหน่อยนี่นะคะของอร่อยต้องออกแรงตำไปเลยค่ะโอ้โหใครก็ตำเข้าไปนะคะตอนนี้ควันฉุยเลยค่ะเพื่อนๆพูดถึงน้ำพริกเนาะทำไปก็น้ำลายสอไปดีนะคะมันก็ตำไปสักพักพอได้เหงื่อออกพอได้กล้ามนะคะก็แดกประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเอาปลากระป๋องเรานะคะลงไปตำเอาแต่ตัวมันนะคะข้าวยำกับปลากระป๋องก็อร่อยเนาะค่
ต้องตำแรงปลากระป๋องมีความนิ่มนวลของมันอยู่แล้วน้ำปลากระป๋องเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกของเราไปผัดกันแต่ตอนผัดเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวน้ำซอสปลากระป๋องเนี่ยค่ะใส่เพิ่มไปด้วยจะได้เข้มข้นง่ายๆเนาะข้าวบ้านๆของการจะไม่ให้มันละเอียดมากนะคะเวลากินมันจะได้มีเป็นชิ้นเป็นอันมากเนี่ยค่ะการฟังประมาณนี้ค่ะเนี่ยพอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆน่ากินทำทีไรกินข้าวอร่อยทุกทีเลยนี่นะคะหน้าตาน้ำพริกปลากระป๋องของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอามาผัดกันค่ะจะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะคะแล้วเราก็เอาน้ำพริกของเราลงไปผัดเพื่อให้ความหอมนะคะนี่ค่ะจังหวะนี้เราก็เพิ่มน้ำซอสน้ำซอสปลากระป๋องไปนะคะประมาณ3 ช้อนโต๊ะถ้วยแห้งๆเลยนะคะเพื่อนโดยการจะปรุงรสนะคะการใส่น้ำปลาลงไปนะคะ1 ช้อนโต๊ะรสชาตินี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะน้ำปลาตัดน้ำตาลสักนิดหนึ่งนะคะหน่อยเดียวพอเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ปิดไฟค่ะเสร็จแล้วการจะมาปรุงรสด้วยมะนาวนะคะน้ำมะนาวนี่ต้องปรุงทีหลังเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดปรุงตอนไฟติดอยู่กลัวมันจะขมแต่ปรุงไปก่อน1 ช้อนนะคะ1 ช้อนครึ่งเอาไว้เข้าไปค่ะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะปานพอดีแล้วค่ะนี่ค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนเสร็จแล้วค่ะเสร็จไม่มากด้วยนะคะลูกกันสามารถกินได้เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกปลากระป๋องมาพร้อมผักสดๆเท่าที่การมีเท่านี้นะคะนี่ค่ะเพิ่มความแซ่บด้วยนี่เลยค่ะลูกโดดนะคะเพื่อนๆมีความสุขมากเลยตำน้ำพริกนี่นะคะทานคู่ไข่ต้มนะคะผักสดๆนะคะเพื่อนๆนี่เลยตุ้มๆกันไปเลยจ้าหอมๆนะคะน้ำพริกผักสดแล้วแต่เราเลยนะคะชอบทานผักอะไรก็จัดเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะไข่กินกับไข่ต้มก็ได้ขยำข้าวเนาะนี่ค่ะจัดจ้านกันไปเลยค่ะแต่ของการอันนี้สูตรนี้ของการไม่เผ็ดมากนะคะเพราะว่าลูกการทานด้วยกินด้วยนะคะการก็จะทำไม่ค่อยเผ็ดรสชาติจะออกกลางๆนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดชอบแซ่บสามารถเพิ่มได้หมดเลยค่ะแม้กระทั่งเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะพริกเพิ่มได้หมดเลยค่ะจัดตามใจชอบเลยค่ะนี่นะคะของการก็จะประมาณนี้นะคะถ้าอยากเผ็ดก็ทานลูกโดดเลยค่ะผักสามารถจัดเพิ่มได้นะคะตามชอบเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะฝากเพื่อนๆไปด้วยนะคะหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปง่ายๆอยู่ที่บ้านนะคะกับข้าวบ้านๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะวันนี้การขอตัวลาไปก่อนค่ะ